สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของช่องนะคะมัตเตอร์คาฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาถักผ้าพันคอกันค่ะเป็นลายใยแมงมุมนะคะหรือโซโลมอนน็อตนั่นเองนะคะค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะก็จะมีไหมพรมนะคะ4/3นะคะไหมพรมเส้นใหญ่เนาะเพื่อนๆจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็เข็มค่ะคลิปนี้ปูใช้ของทิวลิปเบอร์7/0นะคะเพื่อนๆจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะหรือขนาดนี้เลยก็ได้ค่ะก่อนที่เราจะไปชมคลิปต่อไปนะคะปูอยากจะฝากช่องไว้สักนิดนึงค่ะอยากให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานในคลิปถัดไปค่ะหากทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะทำโซ่1ก่อนนะคะค่ะพอได้โซ่1แล้วนะคะทีนี้เราจะทำห่วงค่ะก็คือโซ่นี่แหละค่ะเราจะถักโซ่นะคะแต่โซ่ที่เราใช้นะคะทำห่วงเนี่ยค่ะเราจะดึงขึ้นมานะคะดึงไหมขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะคะยาวประมาณ1นิ้วนะคะแล้วเราก็ใช้หัวแม่โป้งของเราเนี่ยค่ะวางไว้ด้านหลังห่วงโซ่ที่เราดึงขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะแล้วใช้เข็มนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะจากนั้นเราทำคอทอนะคะโดยเอาเข็มจิ้มที่ห่วงไหมที่เป็น1เส้นนะคะตรงนี้จะเป็น2เส้นอันนี้เป็น1เส้นนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านมานะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะลอดผ่าน2ห่วงนะคะทำคอทอนะคะเราก็จะได้โซ่ตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเป็นห่วงก็แล้วกันนะคะจะได้ง่ายนะคะในการสื่อสารเนาะเราได้1โซ่แล้วนะคะเราจะถักในแถวที่1เนี่ยค่ะถักห่วงตรงเนี้ยยาว9โซ่นะคะเป็นฐานของความกว้างของผ้าพันคอของเรานะคะเรามาเริ่มห่วงที่2นะคะห่วงที่2เราดึงไหมขึ้นมาค่ะให้ยาวประมาณ1นิ้วนะคะค่ะแล้วก็เอานิ้วโป้งสอดไปด้านหลังของห่วงโซ่นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะจากนั้นทำคอทอนะคะที่หลักที่เป็น1เส้นตรงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงค่ะเราได้ห่วง2แล้วนะคะห่วงที่3เราก็ทำเหมือนกันค่ะดึงไหมขึ้นมานะคะยาว1นิ้วนะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งคั่นไว้ด้านหลังห่วงแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะแล้วก็ทำคอทอนะคะโดยการใช้เข็มนะคะไปเกี่ยวไหมเส้นที่อยู่ด้านหลังนิ้วโป้งนะคะขึ้นมาค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงค่ะเป็นคอทอนะคะได้3ห่วงแล้วค่ะเราจะทำต่อไปจนถึง9เลยนะคะ9ห่วงอันนี้เป็นห่วงที่4ค่ะทำคอทอค่ะห่วงที่5ค่ะทำคอทอค่ะห่วงที่6นะคะดึงไหมขึ้นมานะคะ1นิ้วแล้วก็ใช้เข็มเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะทำคอทอค่ะเอาเข็มเกี่ยวไปที่ไหมที่อยู่เส้นหลังของโซ่ตรงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงนะคะทำคอทอนะคะห่วงถัดไปค่ะดึงไหมขึ้นมานะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะแล้วก็ทำคอทอค่ะได้เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5 6 7ห่วงนะคะห่วงที่8ทำคอทอค่ะห่วงที่9
ำคอทอค่ะเราถักห่วงได้ยาว9ห่วงแล้วนะคะก็จะใช้เป็นฐานของผ้าพันคอนะคะเราลองวัดความยาวดูประมาณ9นิ้วนะคะแถวที่2นะคะเราจะเริ่มต้นด้วย2ห่วงนะคะ2ห่วงโซ่นะคะขึ้นไปค่ะดึงไหมยาว1นิ้วค่ะทำห่วงที่1นะคะแล้วก็คอทอค่ะดึงไหมยาวขึ้นไปค่ะ1นิ้วนะคะทำห่วงที่2คอทอค่ะจากนั้นนะคะเราจะข้าม3ห่วงโซ่นะคะคือข้ามหลักที่1นะคะห่วงที่1ห่วงที่2และก็ห่วงที่3นะคะเราจะทำคอทอที่จุดนี้นะคะซึ่งอยู่ระหว่างห่วงที่3กับห่วงที่4นะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าห่วงที่เราทำขึ้นไปเนี่ยค่ะจะมีอยู่2ด้านนะคะคือด้านที่เป็น2เส้นแบบนี้นะคะกับด้านที่เป็น1เส้นนะคะเราในแถวแรกเนี่ยค่ะเราจะให้ด้านที่เป็น2เส้นนี่นะคะอยู่ทางด้านล่างนะคะ1เส้นจะอยู่ทางด้านบนนะคะจากนั้นเรานับไปเว้นไป3ห่วงค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็มาทำคอทอที่อยู่ระหว่างห่วงที่3และห่วงที่4ค่ะจากนั้นนะคะเราทำอีก2ห่วงค่ะดึงไหมขึ้นไปยาว1นิ้วนะคะนิ้วโป้งวางด้านหลังห่วงโซ่นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทำคอทอค่ะเพิ่มอีก1ห่วงนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทำคอทอค่ะจากนั้นนะคะให้ข้ามไปที่2ห่วงโซ่นะคะข้ามที่ห่วงที่1ห่วงที่2ค่ะแล้วมาคอทอที่หลักถัดไปนะคะตรงนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำอีก2ห่วงค่ะทำอีก2ห่วงนะคะทำโซ่2ห่วงนะคะแล้วก็มาคอทอนะคะข้าม2ห่วงโซ่นะคะคอทอแล้วก็ทำโซ่ขึ้นไปทำห่วงขึ้นไปอีก2ห่วงนะคะแล้วก็ข้ามห่วง2ห่วงแล้วก็คอทอค่ะแล้วก็ทำห่วงขึ้นไป2ห่วงนะคะแล้วก็ข้าม2ห่วงค่ะมาคอทอที่หลักสุดท้ายเลยนะคะเรามาถึงหลักสุดท้ายนะคะของแถวที่2แล้วนะคะหลักสุดท้ายเราจะมาคอทอที่ตรงโซ่แรกที่เราขึ้นต้นไว้ของแถวที่1เลยค่ะงานที่ได้นะคะแถวที่2จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเริ่มต้นจะมี3ห่วงแบบนี้นะคะถัดไปเราจะทำแถวที่3นะคะในแถวที่3 4 5แถวต่อไปนะคะเราจะทำ3ห่วงขึ้นต้นของทุกแถวเลยนะคะเริ่มต้นทำห่วงที่1ค่ะดึงไหมขึ้นมาก่อนนะคะ1นิ้วค่ะเอานิ้วโป้งวางด้านหลังโซ่นะคะเส้นห่วง2ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำคอทอค่ะได้ห่วงที่1แล้วนะคะห่วงที่2ค่ะคอทอค่ะห่วงที่3
คอทอค่ะค่ะจากนั้นพลิกงานนะคะค่ะเราจะมาคอทอนะคะเราจะมาคอทอตรงคอทอแรกที่ยังไม่ถูกใช้นะคะตรงนี้นะคะค่ะค่ะแถวที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะแล้วถัดไปเราทำ2ห่วงค่ะคอทอค่ะห่วงที่2นะคะคอทอค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาคอทอนะคะในหลักถัดไปของแถวที่2ค่ะตรงนี้นะคะคอทอที่ยังไม่ถูกใช้ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำ2ห่วงนะคะแล้วก็มาคอทอที่หลักถัดไปนะคะแล้วก็ทำ2ห่วงนะคะคอทอที่หลักถัดไปค่ะทำ2ห่วงนะคะมาคอทอตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายนะคะค่ะมาดูจะจบแถวค่ะ1ห่วงแล้วนะคะ2มาคอทอที่หลักถัดไปนะคะคือตรงนี้นะคะทำอีก2ห่วงค่ะคอทอค่ะที่หลักถัดไปนะคะตรงนี้ค่ะทำอีก2ห่วงค่ะมาคอทอที่หลักสุดท้ายนะคะหลักสุดท้ายจะคอทอตรงนี้นะคะเราเสร็จแถวที่3แล้วนะคะงานออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราเริ่มเห็นเป็นลายใยแมงมุมแล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้แถวที่4นะคะเราก็จะต้องขึ้นด้วย3ห่วงเป็นหลักในทุกๆแถวเลยนะคะเราจะถักเหมือนกันกับแถวที่3นะคะจนได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะว่าต้องการจะถักกี่แถวหรือต้องการใช้ความยาวกี่เซนกี่นิ้วนะคะสามารถถักต่อไปได้เลยนะคะจนเราต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวจบกันค่ะแถวสุดท้ายนะคะเราถักผ้าพันคอนะคะมาได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะในผืนนี้นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ120 เซนติเมตรนะคะหรือ47 นิ้วนะคะหากเพื่อนๆต้องการที่จะให้ผ้าพันคอของเรานะคะยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ก็สามารถที่จะจัด
ตามต้องการได้เลยค่ะค่ะทีนี้นะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของงานแถวสุดท้ายกันนะคะซึ่งเป็นแถวจบงานแล้วนะคะในแถวนี้นะคะเราจะใช้2ห่วงค่ะเป็นหลักนะคะทำ2ห่วงค่ะจากนั้นนะคะให้เราพลิกงานค่ะแล้วมาทำคอทอนะคะตรงคอทอแรกนะคะค่ะจากนั้นเราจะทำ2ห่วงคอทอนะคะทำ2ห่วงแล้วก็คอทอนะคะ2ห่วงแล้วก็คอทอ2ห่วงคอทอแล้วก็มา2ห่วงคอทอที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะคอทอค่ะ2ห่วงนะคะค่ะไปคอทอค่ะ2ห่วงค่ะคอทอค่ะ2ห่วงค่ะคอทอที่หลักสุดท้ายนะคะงานแถวจบของเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเราก็โซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะงานของเราก็จะเหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะคะที่ขึ้นไว้นะคะเมื่อเราถักปิดงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะในผ้าพันคอ1ผืนเนี่ยนะคะจะใช้ไหมพรมเส้นใหญ่นะคะขนาด40 กรัมนะคะ2ม้วนนะคะ2ม้วนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการยาวกว่านี้นะคะในคลิปนี้ใช้ความยาว120เซนนะคะหรือ47นิ้วจะใช้ไหมพรมประมาณ2ม้วนกับอีกนิดๆนะคะเพื่อเพิ่มไปถักเพิ่มไปประมาณสัก6แถวอะค่ะก็จะได้ความยาว120เซนติเมตรนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำชายผู้ห้อยตรงขอบชายผ้าพันคอสักนิดนึงค่ะวิธีการนะคะก็คือตัดไหมนะคะยาวนะคะ16นิ้วนะคะลองวัดดูค่ะ
16 นิ้วนะคะ เราทบกันก็จะได้8นิ้วนะคะให้ตัดไหมยาว16 นิ้วนะคะข้างหนึ่งนะคะจะใช้30 เส้นนะคะเราจะเอามาร้อยตรงมุมห่วงมุมที่เป็นคอทอตรงนี้ค่ะมุมละ3 เส้นนะคะตัด30 เส้นตรงนี้ค่ะ2 ชุดนะคะเพราะเราทำ2 ข้างนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำผู้กันเลยค่ะเมื่อเราตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ30 เส้นนะคะยาว16 นิ้วนะคะทีนี้เราจะใช้ทีละ3 เส้นค่ะในการทำผู้1 ผู้นะคะให้เราพับทบนะคะไหมทั้ง3 เส้นที่เราจะทำนะคะทบครึ่งค่ะเอานิ้วโป้งสอดไปที่มุมทบนะคะแล้วก็เรียงไหมนิดนึงค่ะแล้วก็จัดปลายไหมนะคะตรงเนี้ยค่ะให้เท่ากันประมาณเท่ากันนะคะเดี๋ยวพอเราทำผู้เสร็จแล้วเราค่อยมาเล็มปลายผู้อีกทีค่ะที่มันยื่นยาวไม่สม่ำเสมอเนาะเดี๋ยวเราใช้กรรไกรมาเล็มนะคะเมื่อเราจัดเส้นไหมได้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง3 เส้นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะใช้เข็มโครเชต์ค่ะทำผู้นะคะจุดที่เราจะทำผู้ตรงปลายชายผ้าพันคอนะคะจะมีทั้งหมด10 หลักด้วยกันนะคะหลักแรกเลยนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ10นะคะเดี๋ยวเรามาทำผู้ที่1กันเลยค่ะผู้ที่1หลักแรกนะคะจะมีปลายไหมที่เราจบงานเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บปลายทีหลังก็ได้นะคะเราใช้เข็มโครเชต์ค่ะแทงไปที่มุมห่วงของคอทอที่เราทำงานเอาไว้หลักแรกตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะ3 เส้นที่เราวางอยู่บนหัวแม่โป้งค่ะให้ลอดผ่านหลักที่เป็นคอทอเลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะให้ใช้เข็มนะคะเกี่ยวไหมทั้งหมดนะคะลอดผ่านห่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะจะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็ดึงปลายไหมทั้งหมดพร้อมกันให้แน่นๆเลยนะคะค่ะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะลักษณะปมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวปลายไหมตรงนี้เดี๋ยวเรามาเก็บงานทีหลังนะคะค่ะผู้ที่2นะคะหยิบไหมมา3 เส้นนะคะพับทบค่ะเอานิ้วโป้งสอดไว้นะคะแล้วก็จัดเส้นไหมให้เรียงกันนิดนึงค่ะจากนั้นเรามาดูที่ปลายไหมนะคะให้อยู่ประมาณเท่ากันนะคะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะใช้เข็มค่ะแทงไปที่คอทอหลักที่2นะคะเป็นจุดที่เราจะทำผู้อันที่2นะคะแทงไปเลยค่ะแล้วก็เกี่ยวไหม3 เส้นเนี้ยลอดผ่านค่ะแล้วก็เกี่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะเกี่ยวไหมทั้งหมดลอดผ่านห่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะจากนั้นนะคะดึงปลายไหมให้แน่นค่ะแบบนี้นะคะดึงให้แน่นทั้งหมดเลยจะได้ไม่หลุดง่ายนะคะค่ะผู้ที่3นะคะเราก็หยิบไหมขึ้นมา3 เส้นเหมือนกันค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะพับทบค่ะนิ้วโป้งสอดไว้นะคะจัดไหมให้วางเรียงกันนิดนึงค่ะจากนั้นเราก็ไปดูที่ปลายของเส้นไหมนะคะให้
เท่ากันนะคะโดยประมาณนะคะเพราะเดี๋ยวเรามาเล็มทีหลังได้นะคะค่ะจากนั้นค่ะไปที่ผ้าพันคอของเรานะคะใช้ผ้าพันคอผู้หลักที่3ของเรานะคะจะอยู่ตรงมุมนี้นะคะค่ะที่เว้าเข้าไปนะคะเอาเข็มจิ้มไปที่หลักของคอทอเลยนะคะที่หลักของคอทอตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหม3เส้นบนนิ้วโป้งของเรานะคะลอดผ่านค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็พันหัวเข็มนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะดึงทั้งหมดเลยนะคะผ่านห่วงค่ะจากนั้นเราก็ดึงไหมให้แน่นค่ะดึงปมไหมให้แน่นนะคะเราจะทำอย่างนี้นะคะทุกหลักเลยค่ะจนครบ10ผู้นะคะเมื่อเราทำผู้เสร็จทั้ง2ด้านแล้วนะคะต่อไปเราจะมาเล็มปลายกันนะคะข้างนี้คือเล็มไปแล้วนะคะเราก็ลูบๆหน่อยหรือถ้าเพื่อนๆมีอะไรนะเตารีดไอ้น้ำนะคะก็เอามานับให้เส้นไหมตรงๆแล้วค่อยเล็มปลายก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเล็มอีกข้างหนึ่งที่เหลือให้ดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองใช้สายวัดดูนะคะว่าจะตัดออกประมาณเหลือประมาณ6นิ้วนะคะเพราะว่ามันจะมีไหมส่วนที่สั้นด้วยค่ะจะตัดออกประมาณ6นิ้วเหลือประมาณนี้นะคะไหมเส้นสั้นนะคะจากนั้นนะคะพอเรารูปไหมพอประมาณเรียบแล้วนะคะเราก็ใช้กรรไกรค่ะค่อยๆเล็มนะคะเล็มให้เท่ากันประมาณนะคะประมาณนี้นะคะเราก็ได้งานของเราแล้วนะคะเป็นไหมพรมนะคะลายใยแมงมุมแบบนี้นะคะเก๋ไก่น่าใช้เลยค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สร้างสรรค์ให้กันกับปูด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านค่ะโชคดีสวัสดีค่ะ